ดี๋ยวเรามากินข้าวเที่ยงกันก่อนที่จะไปกางเต็นท์กันดีกว่าเราสั่งกะเพรากุ้งปลาหมึกไข่ดาว น่ากินมาก น่ากินมากสดมากดูสิกุ้งแบบโอ้ปลาหมึกไม่ได้ชิ้นเล็กๆเลยนะเนี่ยชิ้นเบลเลอร์เลยเนี่ยอ่ะมา จะบอกว่าเรามาถึงเที่ยงพอดี ใช่แล้วร้านเนี้ยคนเยอะมากเพราะว่าเรามาถึงตอนเที่ยงเนี่ยแม่กว่าจะได้กินนะต้องสั่งไปตั้งนานเลยแสดงว่าต้องมีดีเป็นแค่ร้านอาหารตามสั่งธรรมดาเลยนะ ส่วนของผมกะเพราปลาหมึกล้วนๆเลยน่ากินน่ากิน อร่อยมากร้านเนี้ยอยู่ในค่ายเจษดานะคะ ที่สัตหีบแล้วตอนนี้เรานั่งอยู่ที่บริเวณริมหาดนะใต้ชายหาดเลยข้างหลังที่บ้านอ่ะนะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กัน แต่เราต้องมากินข้าวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเป็นลมมากินกันดีกว่าข้าวก็อร่อยนุ่ม โดนเลยใช่ไหม โดนเลย ดาวเยิ้ม กินไข่ดาวกับปลาหมึกเหรอ ๆปลาหมึกดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าสด ดึงเลยนะดึง นี่เลยไปครับ ได้ครับ ไปครับ ไปไหน ว้าวเลยปะเอา หมดครับไปครับ ไป ดีร้านนี้ดี พอครับ เอาไปครับ พอแล้วครับ